สวัสดีค่ะมีแม่บ้านสวิตนะคะก็วันนี้มาเปิดคลิปกันอยู่ข้างในรถนะก็วันนี้นะคะก็จะมาพูดคุยกันนะคะถึงประสบการณ์ที่เราเนี่ยได้เรียนทำใบขับขี่ที่สวิตนะคะก็ตอนนั้นเนี่ยที่เริ่มที่จะเรียนทำใบขับขี่นี่ก็คือมาจากเมืองไทยไม่เคยได้เรียนขับรถเลยนะก็เพิ่งจะมาเรียนครั้งแรกตอนที่มาอยู่ที่สวิตแล้วนะคะตอนนั้นเนี่ยก็คือยัง เขาเรียกว่ายังไงอ่ะก็คือภาษาเนี่ยไม่ได้เก่งมากนะแต่ก็คือพอสื่อสารได้แต่ว่าภาษาอังกฤษก็คือจะดีกว่าภาษาเยอรมันนะคะช่วงนั้นที่เริ่มทำใบขับขี่นะทำการเรียนขับรถตอนนั้นเนี่ยทำไมถึงต้องเรียนขับรถเพราะว่าตอนนั้นเรามีลูกเล็กนะคะแล้วก็คุณสามีเนี่ยทำงานตลอดใช่ไหมแล้วเราอยู่บ้านตรงบ้านที่เราอยู่นะคะก็คือเดินออกไปเนี่ย ถ้าเกิดจะไปสถานีรถไฟหรือว่าจะไปนั่งรถบัสเนี่ยก็คือถ้าเดินนะคะประมาณ15 ถึง 20นาทีแล้วแต่ความเร็วในการเดินของเรานะตอนนั้นเรามีลูกเล็กใช่ไหมก็เลยคิดว่าโอเคต้องเรียนขับรถแล้วก็เผื่อบางทีเราต้องพาลูกไปหาหมอใช่ไหมคะแล้วก็ต้องไปซื้อของก็เลยได้หัดเรียนขับรถนะคะตอนนั้น ค่ะก็จะมาพูดถึงขั้นตอนในการที่เราเรียนแล้วก็สอบใบขับขี่แบบคร่าวๆเท่าที่เราจำได้นะคะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเราเริ่มที่จะเรียนแล้วก็เริ่มที่จะทำใบขับขี่เนี่ยตั้งแต่ปี2007นะคะก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้องไปเรียนปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะหรือว่าที่นี่เรียกว่า Nordhilfe Kurs นะคะก็เราไปเรียนเนี่ยเราก็จะได้ฝึกการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะอันนี้ก็คือหนังสือที่เราได้มาตอนไปเรียนนะแล้วก็อันนี้เป็นใบที่จะสแตมป์ให้กับเรานะคะว่าเราได้เรียนไปแล้วนะแล้วเราก็ได้ผ่านคอร์สการเรียนปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วนะคะก็การเรียนปฐมพยาบาลเบื้องต้นที่เราไปเรียนมาก็จะมีเหมือนกับว่าการช่วยถ้าเกิดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆหรือว่าการปั๊มหัวใจอะไรประมาณนี้นะคะที่เราไปเรียนมานะอันนี้คือหนังสือนะคะพอเราเรียนปฐมพยาบาลเสร็จแล้วนะคะเบื้องต้นที่เราเรียนมาเนี่ยเราก็จะกลับมาเรียนที่บ้านนะคะเราก็จะซื้อซีดีมาเรียนนะตอนนั้นช่วงที่เราเรียนเนี่ยเราจะเลือกเรียนภาษาอังกฤษนะคะเพราะว่าตอนนั้นภาษาอังกฤษเราแข็งแรงมากกว่าภาษาเยอรมันนะแล้วก็ข้อเขียนที่ว่าข้อสอบนะคะก็มีภาษาอังกฤษด้วยนะก็เลยได้เลือกเรียนภาษาอังกฤษนะคะตอนนั้นแล้วเราก็บางทีเราก็มีมาเขียนแปลเป็นภาษาไทยบ้างนะให้ตัวเองเข้าใจนะคะก็จะเรียนไปเรื่อยๆจนเราแน่ใจว่าโอเคเราพอที่จะทำข้อสอบข้อเขียนได้แล้วตอนนั้นก็เลยยื่นเรื่องนะคะขอสอบข้อเขียนนะแล้วก็เราได้ทำการสอบพอเราผ่านการสอบข้อเขียนแล้วนะคะเราก็จะได้ใบมานะเป็นใบนี้นะคะก็คือเราผ่านเทอรีแล้วนะเราสอบผ่านเทอรีแล้วเราก็จะได้ใบนี้มานะคะแล้วเราก็ไปเรียนขับรถต่อนะสเต็ปต่อไปก็คือเราไปเรียนขับรถนะคะแล้วก็เเราจะได้ใบนี้รู้สึกจะเป็นใบนี้นะใบนี้ก็คือใบสำหรับว่าเรียนขับรถนะ r a n f a r t a w i s นะคะอันนี้เราได้มาตอนที่เราเรียนแล้วเราก็ติดต่อคุณครูนะคะสำหรับเรียนขับรถถ้าจำไม่ผิดเนี่ยตอนนั้นเนี่ยคอร์สเรียนขับรถชั่วโมงหนึ่งน่าจะประมาณ80 ถึง 90แฟรงค์นะคะแล้วก็พอเราเรียนขับรถไปสักพักหนึ่งนะเราก็ขอยื่นเรื่องนะคะสำหรับสอบขับรถนะคะที่นี่นะที่สวิตถ้าเกิดสอบขับรถนะคะก็คือจะสอบกันกับถนนที่เราขับทั่วไปใช้โดยปกตินะคะจะไม่มีว่าไปสอบในโรงเรียนสอบขับรถต่างหากไม่มีนะคะคือออกถนนใหญ่เลยแล้วก็ออกอัลโตบานเลยหรือว่าถนนทางด่วนนะคะก็คือออกไปตามถนนที่เราใช้ปกติทั่วไปเลยนะ สำหรับเรานะคะสอบครั้งแรกเราไม่ผ่านนะเขาก็จะบอกมาจะมีใบแบบนี้นะคะว่าทำไมเราถึงสอบไม่ผ่านเพราะอะไรนะคะแล้วก็เอ่อพอเราสอบไม่ผ่านเสร็จแล้วเนี่ยเรากลับมาเรียนขับรถเพิ่มนะคะครั้งแรกที่เราสอบไม่ผ่านเนี่ยเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยตอนที่เราขับไปเนี่ยคือมีรถเมล์นะคะรถบัสกำลังมาลงมานะคะแล้วเราเนี่ยกำลังขับขึ้นไปเป็นทางเนินนะ แล้วช่วงนั้นเป็นทางโค้งพอดี แล้วพอรถเมย์มาเนี่ยเราตกใจนะคะเราก็เลยขับเข้าข้างทางไปนิดนึงคือแบบ
ไม่ได้ขับอยู่ตรงกลางถนนคือขับเข้าข้างทางนิดนึงแต่ว่าไม่ได้ชนอะไรนะแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่คุมสอบเนี่ยก็คือไม่ให้ผ่านนะครั้งแรกส่วนครั้งที่สองนะคะที่เราไปสอบนี่คือผ่านตอนนั้นจำได้ว่าดีใจมาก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 กับการสอบใบขับขี่นะคะแล้วก็พอเราเรียนสอบใบขับขี่ถ้าเราสอบผ่านนะคะเราจะสอบเทอรีข้อเขียนใช่ไหมคะผ่านแล้วเราก็ไปสอบขับผ่านแล้วนะคะเราเนี่ยก็จะได้ใบขับขี่3 ปีนะคือยังไม่ได้ตลอดชีพนะคะครั้งแรกเพราะว่าหลังจากที่เราได้ใบขับขี่มาแล้วเนี่ยเราสอบผ่านแล้วนะคะเราเนี่ยยังจะต้องกลับไปเรียนอีกนะอีกอันหนึ่งลืมบอกไปถ้าเกิดว่าตอนที่เราเรียนขับรถนะคะที่นี่นะถ้าเกิดว่าคุณได้ใบสำหรับเรียนขับรถแล้วนะคะสอบข้อเขียนผ่านแล้วเนี่ยถ้าขับรถนะคะจะต้องมีคนที่อายุ23 ปีขึ้นไปนะคะนั่งอยู่ในรถด้วยหรือว่าไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นมีใบขับขี่มาแล้วเกิน3 ปีหรือยังไงไม่แน่ใจเหมือนกันนะตรงนี้ตอนนั้นนะคะก็คือต้องมีคนที่อายุเกิน23 ปีขึ้นไปเนี่ยนั่งไปกับเราด้วยเราไม่สามารถที่จะขับรถไปคนเดียวได้นะเราไม่สามารถที่จะเรียนขับรถคนเดียวได้ในรถนะคะต้องมีครูไปด้วยหรือว่ามีคนที่มีใบขับขี่แล้วนั่งไปด้วยกันกับเรานะคะแล้วเราก็ต้องติดตัวนี้นะนี่นะตัว L นะคะอย่างนี้เพื่อให้รถคันอื่นเนี่ยเห็นแล้วก็รู้ว่าเนี่ยรถที่เรากำลังขับอยู่เนี่ยกำลังเรียนขับรถอยู่นะคะเนี่ยนะตัวนี้สำคัญมากจะต้องติดตลอดนะคะถ้าเราออกไปเรียนขับรถนะพอเราได้ใบขับขี่แล้วใช่ไหมคะเราก็ต้องไปเรียนคอร์สอีก2 ครั้งนะอีก2 คอร์สหลังจากได้ใบขับขี่ใบแรกนะคะก็จะมีคอร์สให้เราไปเรียนอีก2 ครั้งนะอันนี้ก็จะเป็นคอร์สที่เราไปโรงเรียนมา2 ครั้งคอร์สที่เราไปเรียนเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับความปลอดภัยต่างๆนะคะนี่ก็เป็นหนังสือที่เราได้มาตอนที่เราไปเรียนคอร์สนะ2 คอร์สก็หลังจากที่เราได้ใบขับขี่เนี่ยเราต้องไปเรียน2 คอร์สใช่ไหมคะ2 คอร์สนี้ถ้าจำไม่ผิดราคาน่าจะประมาณ750นะถ้าจำไม่ผิดนะคะเพราะว่าหลายปีแล้วพอเราเรียน2 คอร์สนี้เสร็จนะคะเราก็ส่งเรื่องไปนะคะที่กรมขนส่งเขาก็จะให้ใบขับขี่ใหม่มานะคะใบขับขี่ใหม่ของเราก็จะเป็นแบบตลอดชีพเลยนะอันนี้นะคะก็จะเป็นใบขับขี่ใบแรกที่เราได้มานะตอนที่ว่าสำหรับ3 ปีนะคะตอนนั้นเราสอบผ่านทั้งข้อเขียนแล้วก็สอบขับรถนะคะวันที่4 เดือน 12 ปี 2008นะแล้วเขาก็จะเขียนระบุไว้เลยนะคะว่าอันเนี้ยใบขับขี่อันเนี้ยอยู่ได้ถึงวันที่1 เดือน 12 2011นะคะก็คือ3 ปีโดยประมาณนะแล้วภายใน3 ปีเนี่ยเราต้องไปเรียนคอร์สเหมือนที่บอกนะคะ2 คอร์สเพิ่มเติมนะส่วนอันนี้นะคะก็เป็นใบขับขี่ตลอดชีพนะอันนี้เป็นใบใหม่นะคะใบเก่าอีกอันนึงของเรานี่ก็คือเราส่งคืนไปนะคะเพราะว่าเราเปลี่ยนที่อยู่พอเราได้ใบขับขี่เนี่ยนะคะการใช้ชีวิตในสวิตเนี่ยก็จะสะดวกขึ้นเยอะเลยนะอีกอย่างหนึ่งนะคะที่เราลืมบอกไปว่าตอนที่เราเรียนขับรถเนี่ยนะคะตอนปี 2007-2008 เนี่ยก็คือตอนนั้นนะคะถ้าเกิดว่าคุณขับรถเรียนแบบว่าอัตโนมัติหรือว่าอัตโนมัตินะคะคุณก็จะได้ใบขับขี่เนี่ยได้แค่อย่างเดียวก็คืออัตโนมัตินะอัตโนมัติแต่ถ้าเกิดว่าคุณเรียนแบบว่าใช้เกียร์นะคะเรียนก็คือคุณจะได้ใบขับขี่ในใบขับขี่จะเขียนเลยนะคะว่ารถประเภทไหนที่คุณใช้ขับได้นะคะกับใบขับขี่อันนี้นะแต่ว่าช่วงที่ลูกเราเรียนนะคะลูกชายเราคนโตเนี่ยไปเรียนขับรถไปสอบขับรถนะคะเมื่อ2 ปีที่แล้วเนี่ยคุณจะเรียนอัตโนมัติหรือว่าคุณจะเรียนเกียร์เนี่ยไม่เป็นไรเลยนะคะช่วงหลังนี่คือถ้าเรียนอะไรก็ได้คุณก็จะได้ขับรถในใบขับขี่นี่คือได้ทุกประเภทเลยนะก็นี่แหละค่ะก็คือการสอบใบขับขี่ของเรานะคะกับการเรียนการสอบใบขับขี่ของเรานะคะก็มาบอกเล่าประสบการณ์ให้ฟังกันนะคะว่าตอนที่เราเรียนขับรถเนี่ยทำยังไงบ้างแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราคิดว่าอาจจะเปลี่ยนใหม่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะหลายๆอย่างแต่ว่าตอนที่ลูกชายไปเรียนก็คือก็ยังมีเหมือนกันนะคะที่ว่าพอได้ใบขับขี่ใบแรกแล้วเนี่ยก็คือ3 ปีภายใน3 ปีเนี่ยจะต้องเรียนคอร์สเพิ่มอีก2 คอร์สนะคะ
ถึงจะได้ใบขับขี่ถาวรมานะ การที่มีใบขับขี่นะคะก็ทำให้เราสะดวกได้ในระดับหนึ่งเลยนะอันนี้ก็จะเป็นทางจากบ้านเราที่จะไปที่สถานีรถไฟนะคะก็วันนี้ฝนตกนะก็เลยต้องรับหน้าที่คนขับรถพาคุณสามีกับลูกไปที่สถานีรถไฟนะคะก็เป็นหมู่บ้านที่เราอยู่นะถ้าวันไหนปกติถ้าเกิดว่าฝนไม่ตกเนี่ยสามีก็จะเอาสกูตเตอร์ไปเองนะคะแล้วลูกก็จะปั่นจักรยานไปนะที่สถานีรถไฟแต่ว่าวันนี้นะคะฝนตกก็เลยต้องไปส่งนะถ้าปั่นจักรยานไปก็ไม่นานนะก็ประมาณสัก10 นาทีได้แต่ถ้าเกิดว่าเดินเนี่ยก็15 นาที20 นาทีประมาณนี้นะคะเราเป็นคนที่เดินช้าขาสั้นนะก็จะเดินนานกว่าคนอื่นหน่อยแต่ถ้าเกิดคนตัวสูงขายาวเนี่ยเดินแป๊บเดียวนะแต่ว่าของเรานี่ก็คือเดินช้าก็เลยถึงช้าแต่ถ้าเกิดมากับรถนะคะก็จะสะดวกตรงบ้านเราเนี่ยไม่ได้มีรถประจำทางอยู่ใกล้นะคะรถไฟสถานีรถไฟหรือว่ารถบัสเนี่ยถ้าเกิดเราจะมาขึ้นจากบ้านเราเนี่ยก็คือต้องปั่นจักรยานมาหรือว่าขับรถมานะคะอันนี้ก็เป็นถนนตรงทางที่จะไปสถานีรถไฟฝั่งขวามือนี้นะคะก็คือสถานีรถไฟแล้วนะตรงนี้ก็จะเป็นสถานีรถไฟนะคะที่อยู่ใกล้บ้านเราที่สุดนะขับรถมาไม่กี่นาทีนะคะปั่นจักรยานมาก็ประมาณ10 นาทีได้นะไม่ไกลมากเท่าไหร่แล้วก็อีกสถานีหนึ่งก็จะอยู่ตรงทางที่ปลายทางโรงเรียนนะคะข้างหลังนู้นก็คือสถานีรถไฟนะที่เรามาส่งสามีเมื่อกี้นะคะตอนนี้เราก็ต้องข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งเพื่อที่จะกลับบ้านนะคะก็นี่นะข้างๆนี้นะคะที่เป็นทางเห็นไหมอันนี้คือทางเท้าที่เขาเพิ่งทำใหม่นะให้สำหรับจักรยานนะคะหรือว่าให้สำหรับคนเดินเท้านะเพราะว่าถนนเส้นที่เราขับเนี่ยจากตรงบ้านเราเนี่ยคนค่อนข้างที่จะขับเร็วนะประมาณ80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะตรงนี้ก็ทำทางใหม่เพื่อให้ปลอดภัยนะคะคือบรรยากาศตรงหมู่บ้านเรานะวันนี้ก็คือฝนตกแล้วก็หมอกค่อนข้างที่จะหนานะคะก็จะมีหมู่บ้านเราเนี่ยจะมีคนไม่กี่ร้อยนะแล้วก็ส่วนมากก็จะรู้จักกันเกือบทั้งหมดนะคะคนในหมู่บ้านนะตอนนี้นะคะเราก็ขับรถนะกลับมาที่บ้านแล้วนะหลังจากที่ออกไปส่งคุณสามีที่สถานีรถไฟนะคะก็ถ้าถามว่าการเรียนขับรถหรือว่าสอบใบขับขี่ที่สวิตยากไหมก็บอกว่ายากนะคะในระดับหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าเรามีความพยายามเนี่ยเราต้องทำได้สำเร็จแน่นอนค่ะถ้าใครนะคะอยากจะสอบใบขับขี่นะก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับวันนี้นะก็ฝากคลิปไว้แค่นี้นะคะถ้าเกิดชอบก็ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย